ต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่น่ารู้เกี่ยวกับ WSOP ในช่วงเรื่องจริงผ่าน WSOP WSOP จัดแข่งขันกันที่ลาสเวกัสอยู่ในรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาและในช่วงที่เราแข่งขันกันอยู่เนี่ยในวันที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยคือวันที่ทำสถิติอากาศร้อนที่สุดอุณหภูมิประมาณสัก48 องศาเซลเซียสผมเองเนี่ย เรียกว่าอยู่ที่นี่ประมาณ7 วันเนี่ยผมออกไปสัมผัสแดดข้างนอกเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะฮะคือใช้ชีวิตอยู่แต่ในโรงแรมอยู่แต่ในสถานที่แข่งตลอดเพราะว่าโอ้โหเปิดประตูออกไปนี่เตาอบดีๆนี่เอง WSOP เป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดแข่งขันการใช้เวลายาวนานถึง51 วันพูดง่ายๆก็เกือบ2 เดือนดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหลายคนเนี่ยการเตรียมตัวมาแข่ง WSOP เนี่ยต้องเตรียมเช่าบ้านหรือต้องเตรียมต้องจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยบริหารค่าใช้จ่ายให้ดีเพราะว่าเขาต้องเดินทางมาแข่งกันแบบทุกวันและบางคนนี่คือวันละหลายชั่วโมงด้วยเนื่องจากว่า WSOP เนี่ยเป็นเหมือนเมกะของวงการโป๊กเกอร์นักโป๊กเกอร์ทั่วโลกไม่ว่าจะมือโปรมือสมัครเล่นทุกคนอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหมวดมือสมัครเล่นที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศดังนั้นเนี่ยผู้คนจึงเข้ามาแข่งขันกันมากมายทั้งที่การแข่งขันที่นี่มีโต๊ะแข่งเกือบ1,000 โต๊ะนะฮะแต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะ registration ลงสมัครในอีเวนต์ต่างๆเนี่ยบางที่บางอีเวนต์ใช้เวลาต่อแถวกันนานเป็น2 ชั่วโมงเลยก็มีเนื่องจากว่า WSOP นี้คือมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงมีผู้คนจากหลากหลายสไตล์ทั่วโลกเดินทางมาแข่งขันกันไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกันก็แน่นอนต้องเยอะที่สุดนะแล้วส่วนใหญ่เล่นกันแบบ old school ด้วยนะครับส่วนคนรุ่นใหม่วัยรุ่นผมก็เจอเต็มไปหมดเลยมีทั้งเอเชียมีทั้งฝรั่งนะฮะและก็มีทั้งคนหลากหลายวัยนะครับมีการแข่งขันรุ่นซีเนียร์ซึ่งก็แปลว่ามีคนที่อายุมากๆเนี่ยมาร่วมแข่งด้วยคนที่อายุมากที่สุดเนี่ยคืออายุ99 ปีฮะคิดดูกันแล้วกันนะฮะผมยังงงว่าแบบแกเดินมาเล่นได้นี่ก็เก่งแล้วนะฮะคุณปู่ท่านนี้เนี่ยก็ลงแข่งในอีเวนต์ที่ชื่อว่า Salute Warrior นะครับเป็นอีเวนต์การกุศลฮะรายได้ส่วนหนึ่งจากการแข่งขันเนี่ยก็จะนำไปมอบให้กับบรรดาผู้ที่ผ่านสงครามมาบรรดาทหารต่างๆนะฮะโอ้โหนี่แบบได้ลุ้นด้วยแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยคือ WSOP อ่ะมันก็เหมือนฟุตบอลโลกนะฮะถ้าเทียบกันง่ายๆดังนั้นเนี่ยสมมุติถ้าเกิดคุณไปฟุตบอลโลกคุณก็คาดหวังว่าจะได้เจอเมสซี่ตัวจริงได้เจอโรนัลโดตัวจริงได้เจอเควินเดอบรอยน์หรือใครก็ตามนักบอลระดับโลกคุณมายืนอยู่ในหรือเดินไปเดินมา WSOP เนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้พบกับนักโป๊กเกอร์ระดับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกแบบตัวเป็นๆเดินสวนกันไปมามากเลยนะครับไม่ว่าจะเนเกรนูฟิลเฮลมุตนี่ผมมีรูปเป็นหลักฐานด้วยซึ่งแบบโอ้ทีมงานถ่ายไว้สุดยอดถ่ายไว้ดีมากนะฮะแล้วจากนั้นแล้วก็ยังมีทอมดูวอนนะฮะซึ่งอันนี้แบบโอ้โหผมถือว่าใจแข็งมากขออนุญาตเซลฟี่เลยปรากฏโอ้โหนิสัยดีมากแกไนส์มากเลยนะครับผมในมือสั่นเข้าใจเลยเวลามีคนมาขอเซลฟี่กับเราแล้วแบบกดปุ่มไม่เจอหากล้องไม่เจอสักทีตอนนั้นนะผมเป็นเองเลยนะครับหรือว่าผมเจออันนี้ไม่ได้เจอด้วยตัวเองแต่อ่านในข่าวที่เขาลงมาคือแม้แต่กระทั่งดารานะฮะที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบโปรโป๊กเกอร์เนี่ยแต่เป็นดาราดังเนี่ยก็ลงแข่งด้วยคนหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกเสียดายมากที่พลาดไม่ได้นั่งร่วมโต๊ะก็คือชันนอนอลิซาเบธนะฮะใครจำนางเอกสุดเซ็กซี่จากเรื่องอเมริกันพายได้ไหมฮะชันนอนอลิซาเบธคนนั้นเลยครับส่วนใครที่บอกว่าโอ้โหมาแข่งระดับ WSOP เนี่ยค่าสมัครแพงไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีให้เลือกทุกระดับที่เหมาะสมกับความสามารถนะฮะอย่างถ้าเป็นแบบอ่อนๆอย่างผมเนี่ยผมก็ไปสมัครบรรดาอีเวนท์ที่ราคาไม่แพงมากเริ่มต้นที่300 เหรียญนะฮะซึ่งโอเคมันก็เป็นหมื่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับเงินรางวัลที่จะได้มาเพราะว่าคนสมัครเยอะกันทุกอีเวนต์เลยนะครับหรือถ้าคุณมั่นใจในฝีมือนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นแบบปุณนัทโปเต้โปเต็นอะไรอย่างนี้นะฮะก็อีเวนท์ที่แพงที่สุดเนี่ย 250,000 เหรียญก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ9 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วถ้าคุณมั่นใจก็สมัครไปเพราะว่าเงินรางวัลก็จะสูงตามไปด้วยหลายคน
สอบถามกันมาเยอะมากเลยทั้งที่ความจริงนี่แข่งกันมาเกือบ2 เดือนเนี่ยนะฮะแต่ว่าทำไมมันหาดูถ่ายทอดสดไม่ได้จริงๆแล้วมันดูได้ครับคุณต้องเข้าไปที่ YouTube Channel ของ Poker Go นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าคุณจะดูถ่ายทอดสดแบบให้เต็มแบบครบทั้งอีเวนต์เลยเนี่ยต้องเสียค่าสมัครฮะเขาไม่ให้ดูฟรีแต่ถ้าจะดูฟรีเขาจะมีไฮไลท์หรือเขาจะมีให้ดูเป็นแค่บางช่วงเรียกน้ำย่อยเท่านั้นดังนั้นก็ถ้าอยากดูก็สนับสนุนเขาหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าดูจากบรรดาฟีเจอร์เทเบิลทั้งหลายลงทุนเต็มที่มากเลยนะครับเนื่องจากว่าในแต่ละอีเวนต์เนี่ยมีผู้ลงแข่งขันกันเยอะมากเลยนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยเท่าที่ผมได้ลงสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยอย่างต่ำๆต้องมี 400-500 คนน่ะซึ่งถ้าเทียบกับเวลาเราไปแข่ง APT เนี่ยบางทีมันจำนวนมันเลเวลแบบระดับแบบพวกอีเวนต์ใหญ่ๆในทัวร์นาเมนต์แบบนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอย่างเมนอีเวนต์เนี่ยคนลงแข่งกันเป็นหมื่นคนเลยอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเวลาช่วงเบรกผู้คนก็ต้องกรูกันไปรีบทำธุระปะปังให้เสร็จไม่ว่าจะไปเข้าห้องน้ำซึ่งขนาดแบบอย่างผมเนี่ยรีบออกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังต้องไปต่อคิวเข้าห้องน้ำกันเลยหรือบางคนก็ต้องรีบไปหาของกินง่ายๆแซนด์วิชอยู่นี่ผมได้นั่งโต๊ะทานคือตลอด5 วันที่แข่งทุกวันเนี่ยมีโอกาสนั่งโต๊ะทานข้าวน้อยมากส่วนใหญ่แล้วก็คือต้องถืออะไรสักอย่างไปอยู่ที่โต๊ะเนี่ยนี่เดี๋ยวผมให้ดูเมื่อเช้าป๊อปถาดอย่างเงี้ยนะฮะต้องพกอะไรอย่างเงี้ยติดตัวแล้วก็รู้สึกหิวเมื่อไหร่ก็ต้องเอามาแงบเพื่อประทังชีวิตไปนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละคนที่มาแข่งเนี่ยเขาต้องนอกจากจะบริหารการเล่นให้มีประสิทธิภาพแล้วต้องบริหารการใช้เวลาช่วงเบรกให้มีประสิทธิภาพด้วยสิ่งหนึ่งที่มันดูจะแตกต่างไปจากกติกาที่ใช้กันในทัวร์ที่เวลาไปเล่นในเอเชียพวก APT Poker Dream อะไรพวกนี้นะครับนั่นก็คือว่าช่วงเบรกเนี่ยคุณต้องออกจากโต๊ะไปเลยนะฮะต้องออกไปคุณจะไปเข้าห้องน้ำหรือไม่เข้าห้องน้ำเรื่องของคุณแต่คุณนั่งอยู่ที่โต๊ะไม่ได้สมมุติว่าเบรก15 นาทีคุณต้องออกไปอย่างน้อย10 นาทีนะฮะแล้วก็5 นาทีก่อนที่จะเริ่มต้นแข่งขันนะเขาถึงอนุญาตให้กลับมาซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากว่าทุกอีเวนต์อย่างที่บอกครับคนแข่งเยอะมากถ้าเกิดเขาไม่จัดระเบียบเรื่องแบบนี้บางทีแล้วมันอาจจะทำให้วุ่นวายได้เพราะว่าเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำตามกฎทำตามระเบียบนะฮะมีเหตุที่มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งมีกระทั่งแอบดึงชิปกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยมีหมดทุกรูปแบบดังนั้นผมเชื่อว่าเขาก็ต้องทำกติกาให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าจะไม่วุ่นวายไม่มีการตุกติกกันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่มากใช้โต๊ะแข่งขันพร้อมๆกันบางทีอย่างที่บอกเกือบ1,000 โต๊ะอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณต้องมีดีลเลอร์ลงทำงานพร้อมๆกันเกือบ1,000 คนนี่ยังไม่รวมคนที่ต้องคอยพักสลับเปลี่ยนชิปดังนั้นจึงมีดีลเลอร์หลากหลายมากอันเนี้ยหนุ่มๆไทยอาจจะแปลกใจเพราะว่าเวลาดูภาพดูบรรยากาศจากทัวร์นาเมนต์ในเอเชียเราจะเห็นดีลเลอร์หน้าตาดีเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่ามาที่นี่มีทุกรูปแบบเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไม่ได้บูลลี่นะฮะต้องบอกว่ามีดีลเลอร์ที่มีหน้าตาถูกต้องถูกรสนิยมของคนทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าคุณจะชอบหนุ่มใหญ่สาวใหญ่รุ่นใหญ่มากๆรุ่นเก่ามากๆนะครับคุณสามารถที่จะมีดีลเลอร์ให้คุณเลือกได้หมดเลยนะครับและที่ตามมาก็คือคุณภาพของดีลเลอร์ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะเพราะว่ามันก็คงไม่ง่ายที่จะหาดีลเลอร์เก่งๆเป็น1,000 คนให้มีมาตรฐานใกล้เคียงกันหลายๆคนจะเจอประสบการณ์เช่นนับชิปผิดหรือจัดการเรื่องกติกาบางอย่างผิดนะครับหรือทำอะไรที่มันโก๊ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราต้องพึ่งพาดีลเลอร์ว่าดีลเลอร์จะเป็นคนคุมกติกาแต่หลายครั้งผู้เล่นนี่แหละครับที่จะบอกดีลเลอร์ว่าไม่ใช่ครับอันนี้มันต้องของคนนี้ก่อนเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ชิปนั้นมันต้องอยู่ตรงนี้เป็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติซึ่งบอกตรงก็บางครั้งทำให้เกิดหงุดหงิดได้เหมือนกันการแข่งขันมันต้องแข่งขันนั่งกันนานๆยาวๆนะครับดังนั้นเขาก็มีน้ำดื่มให้บริการฟรีแต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าการแข่งขันมันเกิดขึ้นในคาสิโนนะครับที่อยู่ติดกันก็คือ Host 2 กับ Paris ดังนั้นเนี่ยก็จะมีบริการแบบในคาสิโนนะฮะก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เดินถือถาดเครื่องดื่มแล้วก็ใครอยากดื่มน้ำดื่มกาแฟดื่มซอฟต์ดริงก์ก็ให้บริการฟรีแต่ว่าโดยมารยาทเขาก็จะทิปกันทีละ1 เหรียญโดยประมาณนั้นเนี่ยเวลาที่จะมาลงเล่นเนี่ยผมก็จะต้องแลกแบงค์ย่อยเอาไว้แบงค์1 เหรียญเอาไว้เพราะว่าบางทีสมมุติเรามีแบงค์ใหญ่แบงค์10อย่างเงี้ยเราให้ไปจริงขอทอนได้บอกเขาได้ว่าทอนมาด้วย8 เหรียญ 9 เหรียญอะไรก็ว่าไปแต่แบบ
เราคนไทยไงเราขี้เกรงใจเราไม่อยากแบบบอกทอนมันดูเสียฟอร์มก็เตรียมให้มันพอดีเลยดีกว่าซึ่งอันเนี้ยต่อให้ต้องติปทีละเหรียญเนี่ยยังไงก็ถูกกว่าไปซื้อข้างนอกนะเพราะว่าของดื่มเครื่องดื่มหรือว่าของกินที่นี่อันนี้คือโหดมากราคาแพงมากเมื่อคุณมาอยู่ในลาสเวกัสมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่พูดง่ายๆคือเขาฟันเละครับทุกอย่างมันจึงแพงหมดจริงๆถ้าเราสามารถที่จะเดินออกไปหรือออกไปที่พวกห้างสรรพสินค้าที่ขายราคาถูกหน่อยอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาและตุนมาก็อาจจะโอเคแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกพอแข่งแล้วมันต้องอยู่ที่โต๊ะแข่งอย่างต่อเนื่องหรือว่าออกไปไหนนานๆไม่ได้คุณก็ต้องพึ่งพาอาศัยผู้คนหรือของที่ขายอยู่ในโรงแรมซึ่งแพงมากครับน้ำอัดลมก็ตกประมาณขวดละ3 เหรียญกว่าๆนะครับกาแฟอย่างเงี้ย4 เหรียญ6 เหรียญนะฮะหรืออาหารที่ถูกที่สุดแล้วกันแบบมันมีร้านชื่อแพนด้าขวัญใจชาวไทยเลยเนื่องจากว่าขายอาหารจีนนะฮะแล้วก็รสชาติก็ถูกปากคนไทยถูกสุดคือประมาณนี้11 เหรียญ12 เหรียญนี่คือถูกมากแล้วแต่ถ้าเกิดคุณนั่งลงหรือแม้กระทั่งซื้อฟาสต์ฟู้ดที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ22 เหรียญนะครับซึ่งก็คือประมาณ700-800ครับเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องเจอกันเป็นประจำดังนั้นก็ต้องบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายเหล่านี้ให้ดีสิ่งหนึ่งที่ดูแปลกตาออกไปนะครับก็คือในการมาแข่งขันเนี่ยเราจะเห็นเราใช้ว่ามนุษย์ล้อกันแล้วกันนะครับมาทั้งในรูปแบบของรถเข็นมาทั้งในแบบสกูตเตอร์3 ล้อซึ่งเป็นผู้เข้าแข่งขันนั่นแหละครับมากันบางคนเนี่ยต้องใช้รถสกูตเตอร์เหล่านี้เพราะว่าอาจจะอายุมากแล้วน้ำหนักตัวเยอะนะครับเดินบ่อยไม่ได้บางคนก็คือเป็นผู้พิการจริงๆนะฮะหรือบางคนเท่าที่ทราบมาก็คือใช้เพราะว่าเดินทั้งวันไม่ไหวก็เลยต้องมีรถเหล่านี้ซึ่งเขาสามารถที่จะขับเข้าไปถึงโต๊ะแข่งได้เลยมันก็เลยส่งผลให้การจัดวางโต๊ะแข่งขันที่นี่จะต้องมีช่องทางที่ใหญ่พอที่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหล่านี้สามารถที่จะวิ่งไปถึงแต่ละโต๊ะที่เข้าแข่งขันได้ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ universal design เหมือนกันนะฮะก็คือสามารถที่จะไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลที่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์ล้อเนี่ยก็สามารถมาแข่งขันได้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรายังพบเห็นสุนัขนำทางนำเจ้าของเนี่ยมาอยู่ถึงโต๊ะเลยนะครับจะบอกว่าสุนัขนำทางก็ไม่เชิงจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็น companion นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเช่นมีโรคบางอย่างที่ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นปุ๊บสุนัขพวกนี้ได้รับการฝึกมาว่าสามารถให้การช่วยเหลือได้หรือไปตามหมอไปตามใครที่อยู่ใกล้ๆมาช่วยได้ทันทีคนเหล่านี้เวลามาแข่งก็สามารถเอาสุนัขมาด้วยได้แล้วก็มานั่งอยู่ข้างๆเก้าอี้เกือบจะเรียกได้ว่านั่งเล่นไพ่กับเราเลยเล่นโป๊กเกอร์กับเราไปด้วยเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ยืนยันว่าเขาค่อนข้างเปิดกว้างให้กับทุกคนถ้าเกิดคุณต้องการที่จะแข่งโป๊กเกอร์ไม่ว่าคุณจะมีข้อจำกัดเรื่องอะไรก็ตามสามารถเข้ามามีส่วนร่วมใน WSOP ได้ทั้งหมดอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนเวลาดูถ่ายทอดสดพวกโป๊กเกอร์ก็คงจะเคยเห็นนะฮะนักโป๊กเกอร์นั่งอยู่แล้วก็มีหมอนวดเนี่ยมาให้บริการนวดถึงโต๊ะแข่งเลยเพราะว่ามันนั่งยาวจริงๆนะครับบางคนเนี่ยคือนั่งเวลา 6-7 ชั่วโมงนี่เป็นเรื่องปกติแล้วนั่งทุกวันต่อเนื่องหลายสัปดาห์ดังนั้นเนี่ยหมอนวดคือสิ่งที่จำเป็นมากค่าบริการตกประมาณเท่าที่สังเกตดูนะฮะก็นาทีละ2 เหรียญก็คือสมมุติ20 นาทีก็ประมาณ40 เหรียญนะฮะหรือถ้าแบบบางคนผมเห็นมีอันนึง20 นาที50 เหรียญก็คืออาจจะนวดแบบจับจุดอะไรสักอย่างเป็นพิเศษด้วยมั้งฮะแต่นั่นแหละฮะก็คือจริงๆแล้วเมื่อเทียบกันก็ถือว่าคุ้มนะนวด20 นาทีถ้าเกิดซื้อเบอร์เกอร์ได้2 อันนะคือฟังดูตอนแรกเหมือนจะแพงแต่เมื่อเทียบกับการที่แบบกินเบอร์เกอร์ทีก็22 เหรียญแล้วก็บางทีนวดก็ค่อนข้างคุ้มคุณจะเลือกนวดที่โต๊ะก็ได้หรือว่าคุณจะไปนวดที่สเตชันของเขาก็ได้ซึ่งจะมีอยู่กระจายไปทั่วบริเวณแทบทุกฮอลล์ที่มีการแข่งขันแล้วก็มีหมอนวดคนไทยด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็น่าจะทำให้สะดวกขึ้นช่วยกดตรงนี้นึงก็จะพูดง่ายขึ้นนะผิดพี่ขยับลงล่างอีกหน่อยนะฮะก็จะชีวิตง่ายขึ้นซึ่งอันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่หมอนวดนะแต่ดีลเลอร์ก็มีคนไทยด้วยนะครับซึ่งก็แปลว่านั่นแหละฮะเรื่องอะไรแบบนี้คนไทยถนัดอุปกรณ์ประจำตัวของผู้เข้าแข่งขันความจริงดูจากผมเลยก็ได้นะครับฮูดดี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างจำเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดที่เราจะไปนั่งเนี่ยมันจะร้อนหรือมันจะหนาวมันอาจจะมีแอร์ลงศีรษะพอดีซึ่งบางคนอาจจะป่วยง่ายอย่างผมเนี่ยทุกคนเนี่ยแทบจะมีฮูดดี้หรือถ้าไม่ใช้ฮูดดี้เขาก็จะมีหมวกนะครับ2ก็คือกระเป๋าสะพายแบบนี้บางคนก็อาจจะใบใหญ่หน่อยแต่ว่าอย่างเรามันขี้เกียจแบบมากก็ประมาณนี้น่าจะเป็นไซส์ยอดนิยมก็พกทุกอย่างนะฮะพาสปอร์ต ID เงินสดหรือว่าขนมของกินอย่างที่ให้ดูไปนะฮะทุกอย่างของผมนี่มีหมดยาพ่นคอยาดม
ยาหยอดตานะฮะต้องเตรียมไว้หมดนะฮะตามอายุนะฮะตามสภาพร่างกายนอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นพวกเฮดโฟนนะฮะจะอินเอียร์จะออนเอียร์ก็แล้วแต่ถนัดแว่นดำนะฮะซึ่งก็ใช้กันหลายคนบางคนมีหน้ากากอีกด้วยนะครับคือเรียกว่าทั้งบางคนที่คือใช้หน้ากากนี่คืออาจจะเป็นเรื่องป้องกันบางคนเป็นภูมิแพ้บางคนไม่อยากติดหวัดจากคนอื่นหรือบางคนก็ถือซะว่าปกปิดใบหน้าเพื่อไม่ให้เขาจับได้ว่าเรากำลังเครียดหรือกำลังดีใจที่ไพ่ดีข้อสุดท้ายแล้วนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความฝันของทุกคนที่มาแข่ง WSOP หรือยังไม่มาแข่งแค่เป็นนักโป๊กเกอร์ก็ใฝ่ฝันที่จะได้สิ่งนี้ก็คือรายการอื่นเนี่ยทัวร์นาเมนต์อื่นผู้เข้าแข่งขันผู้ชนะก็จะได้เป็นถ้วยรางวัลนะครับซึ่งออกแบบกันมาสวยงามกันไปแต่ว่าที่นี่เขาจะให้เป็นbracelet หรือว่าสร้อยข้อมือนะฮะบังเอิญผมยังไม่มีเวลาได้มาก็จะได้เป็นสร้อยข้อมือแล้วก็แน่นอนครับทุกคนอยากจะมีเบรสเลตนี้เอาไว้ส่วนได้ไปแล้วจะไปใส่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไม่รู้แต่ว่านั่นคือเหตุผลหลักของทุกคนที่เดินทางมาที่ WSOP นะครับคือเงินรางวัลก็เยอะนะไม่ใช่น้อยนะแต่ว่าเบรสเลตมันเป็นสิ่งสำคัญมากมันเป็นความภาคภูมิใจเหมือนได้เตะฟุตบอลโลกแล้วได้แชมป์โลกอะครับดังนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ที่นี่มีและที่อื่นไม่มีเป็นความยูนิคของ WSOPและนี่ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ WSOP ที่คุณควรรู้นะครับก็หวังว่าใครก็ตามที่เป็นนักโป๊กเกอร์หรือใฝ่ฝันที่จะเป็นนักโป๊กเกอร์จะได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆสักทีก็ถามว่าถ้าแค่เพื่อที่จะมาสัมผัสบรรยากาศมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็คือมาถึงที่นี่แล้วก็สมัครมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่ในการที่จะคว้ารางวัลได้นั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ง่ายครับคือเพราะว่ามันคนแข่งเยอะมากทุกอีเวนต์นี่คือคุณกว่าจะฝ่าด่านต่างๆไปแล้วก็ทุกคนก็ถ้าไม่มั่นใจเขาก็ไม่เดินทางมาแข่งถึงที่นี่ดังนั้นก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศดีๆที่นี่นะครับหรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดตามเทหน้าตักทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปมีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งเกี่ยวข้องกับ WSOP แล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแวดวงโป๊กเกอร์ด้วยขอบคุณที่ติดตามครับ